สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะนำสูตรคำนวณของหวยลาว3ตัวบนมาฝากนะคะตรงนี้ลบนิดนึงนะคะพอดีหมึกมันเลอะแอดก็เลยเขียนด้านข้างใหม่นะคะก็ก่อนจะมาคำนวณของงวดที่จะถึงนี้เรามาย้อนประมาณ5งวดก่อนนะคะเริ่มกันย้อนตั้งแต่วันที่16พฤศจิกายนเลยเนาะ10สิเขียนผิดอีกแล้วเขียนเดือนผิดอันนี้คือ10นะคะโอเคเดี๋ยวเรามาย้อนตั้งแต่นี่เลยนะคะเดี๋ยวเริ่มคำนวณย้อนตั้งแต่วันที่16ตุลาเลยนะคะสีแดงสีชมพูตรงนี้คือหลักร้อยนะคะสีเขียวตรงนี้คือหลัก10นะคะสีดำตรงนี้คือหลักหน่วยนะคะเวลาแอดรวมกันสมมุติว่าได้15แอดจะนับแค่เลขท้ายๆนะคะ326นะคะ6บวก3ก็คือ3ตรงนี้แล้วก็มาบวก3ตรงนี้นะคะ6บวก3ได้9 9บวก0ได้9บวกเพิ่มอีก1ได้0บวกเพิ่มอีก2ได้2นะคะหลัก10นะคะ326อันนี้ก็326 6บวก6ได้2นะคะ2บวก0ก็ได้2บวกเพิ่มอีก4ได้6บวกเพิ่มอีก2ได้8นะคะ326รวมกันเป็น2 326รวมกับ2ก็ได้8บวก2ได้0ค่ะ0บวกเพิ่มอีก2ได้2บวกเพิ่มอีก1ได้3นะคะ3ตัวบนผลออกคือ262นะคะหลักร้อยเข้าหลัก10เข้าหลักหน่วยเข้านะคะที่262นะคะเรามาคำนวณของงวดย้อนของ23ตุลาต่อนะคะ326 6บวก2ได้8 8บวก0ได้8นะคะบวกเพิ่มอีก1ได้9บวกเพิ่มอีก1ได้1บวกเพิ่มอีก2ได้1นะคะ3 6 18ได้8นะคะ2 2 4 4บวก8ได้2 2บวก0ก็ได้2บวกเพิ่มอีก4ได้6บวกเพิ่มอีก2ได้8นะคะ3 2 6 3 2 6รวมกันได้2 2 2 4นะคะ6บวก4ได้8นะคะอันนี้6บวก6ได้2 2บวก4ได้2บวก4ได้6นะคะ6บวกเพิ่มอีก2ได้8บวกเพิ่มอีก2ได้0บวกเพิ่มอีก1ได้1นะคะผลออกคือ6880 3ตัวบนคือ880นะคะก็เข้าหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยก็เข้าที่880นะคะเรามาคำนวณต่อของงวด30เลยนะคะ30 83 24 4นะคะ4บวก0ก็ได้4นะคะ4บวกเพิ่มอีก1ได้5บวกเพิ่มอีก2ได้7นะคะ83 24 4นะคะ4บวก0ก็ได้4นะคะบวกเพิ่มอีก4ได้8บวกเพิ่มอีก2ได้0นะคะ62 12ได้2นะคะ83 24 2บวก4ได้6นะคะ0คูณ0ก็ได้0ได้6เหมือนเดิมนะคะ6บวก2ได้8บวกเพิ่มอีก2ได้0บวกเพิ่มอีก1ได้1นะคะผลออก3ตัวบนคือ448นะคะหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยเข้านะคะเรามาคำนวณต่อของย้อนของวันที่6พฤศจิกายนเลยค่ะ4 3 12 2นะคะ2บวก8ได้0นะคะ0บวก0ก็ได้0บวกเพิ่มอีก1ได้1บวกเพิ่มอีก2ได้3นะคะ4 3 12 2 8 2 16 6นะคะ6บวก2ได้8นะคะ8บวก0ก็ได้8 8บวกเพิ่มอีก4ได้2บวกเพิ่มอีก2ได้4นะคะ1คูณ2ครั้งได้2 4 3 12 2บวก2ได้4 8 2 16 6ไปบวกกับ4ได้0 0บวกเพิ่มอีก2ได้2บวกเพิ่มอีก2ได้4บวกเพิ่มอีก1ได้5นะคะผลออก3ตัวบนคือ4 1 2 5นะคะก็เข้าที่หลักร้อยที่1หลัก10ที่2หลักหน่วยที่5นะคะมาคำนวณของวันที่13ต่อย้อนของ13พฤศจิกายนต่อ3คูณ1คูณ3ครั้งได้3นะคะบวก5ได้8นะคะ8บวก0ก็ได้8บวกเพิ่มอีก1ได้9บวกเพิ่มอีก2ได้1นะคะ3 2 6 5คูณ2ได้0นะคะก็เป็น6เหมือนเดิม6บวก0ก็ได้6 6บวกเพิ่มอีก4ได้0บวกเพิ่มอีก2ได้2นะคะ4 2 8 1คูณด้วย3ครั้งได้3 3กับ8ก็ได้1นะคะ5คูณด้วย2ก็ได้0นะคะได้1อยู่นะคะ1บวกเพิ่ม2ได้3บวกเพิ่มอีก2ได้5บวกเพิ่มอีก1ได้6นะคะผลออกคือ965 3ตัวบนได้965นะคะ
ก็หลักร้อยเข้าหลักสิบเข้าหลักหน่วยเข้านะคะเรามาคำนวณงวดที่จะถึงนี้นะคะงวดที่จะถึงนี้20 พฤศจิกายนนะคะพุธที่20 พฤศจิกายนหวยลาวนะคะ93 27นะคะได้7นะคะ7บวก5ได้2นะคะ2บวก0ก็ได้2บวกเพิ่มอีก1ได้3บวกเพิ่มอีก2ได้5นะคะสีเขียวนะคะหลัก10นะคะ6 38 8นะคะ5คูณ2ได้0นะคะก็ยังคงบวกกันก็คงได้8นะคะ8บวก0ก็ได้8บวกเพิ่มอีก4ได้2บวกเพิ่มอีก2ได้4นะคะตรงนี้คือเลข4นะคะ8 2 16เอา6นะคะ9 3 27 7กับ6ได้3นะคะ5คูณ2ก็ได้0นะคะ3มาบวกกับ2ก็ได้5บวกเพิ่มอีก2ก็ได้7บวกเพิ่มอีก1ได้8นะคะผลได้คือ2 3 5หลักร้อยคือ2 3 5หลัก10คือ8 2 4หลักหน่วยคือ5 7 8นะคะเพื่อนๆลองจับคู่3ตัวบนกันได้นะคะก็ทีนี้3ตัวบนคู่4คู่ที่แอดลงไว้ก็จะมี87 88แล้วก็81เนาะแต่ตรงนี้ไม่โชว์1ไม่มี1เลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราต้องเดี๋ยวแอดค่อยเอามาฝากสูตร2ตัวล่างดีกว่าเนาะ2ตัวล่างก็จะได้ทราบว่าหลักร้อยจะเป็นตัวไหนเนาะนะคะส่วนตัวแอดก็น่าจะชอบ87กับ88เนาะก็28ก็มีโอกาสอยู่นะคะก็ลองดูฝากเป็นแนวทางนะคะสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดได้สูตรแอดหลายสูตรก็บางสูตรก็หลุดบ่อยเหมือนกันเลยยังต้องคิดหาพยายามต่ออยู่ก็ฝากเป็นแนวทางนะครับหวยลาวงวดพุธที่20 พฤศจิกายนนะครับฝากเป็นแนวทางดูนะครับคำเตือนทิ้งท้ายโปรดใช้วิจารณญาณเนื้อหาในคลิปเป็นการพนันแค่ศาสตร์ทางสถิติตัวเลขทั้งหมดเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อการลงทุนมีความเสี่ยงลงทุนตามการทรัพย์สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายขอขอบพระคุณที่ติดตามนะครับอันนี้แอดเปลี่ยนแล้วชื่อสูตรหวยทำเงิน by แอดอิงนะคะขอบคุณครับ